โอเคครับ Q&A 1,000 Subscribe เริ่มจากคุณเ y ย s ิเกะเซนเซนะคำถามแรกพี่มีแผนจะพัฒนาน้องไปทางไหน น่าจะหมายถึงน้องลั่นทมนะ ก็ตอนนี้ก็โรดแมปเอาไว้ว่าจะทำให้ลั่นทมเล่นเกมได้ครับ แล้วก็มีโรดแมปของโมเดล3มิติณตอนนี้นะครับ ที่จะเป็นลั่นทม 2.0 มีใหญ่ๆ2ข้อประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นให้ลั่นทมมองเห็นตอนเล่นเกมได้ แล้วก็ให้คอมเมนต์เหมือนแบบแซวผมก็ได้ แบบตอนผมตายก็แซวว่าประมาณแบบเล่นไม่เก่ง อะไรเงี้ยที่มีความสนใจด้านโมเดล 3D ของน้องไหมก็สนใจครับ แต่ว่าโมเดล3มิติเนี่ยผมสองจิตสองใจนะ เพราะว่าคือมันมีทางเลือกก็คือเราทำโมเดลลงโปรแกรม Live 2D ไปจ้างคนอื่น หรือว่าไปจ้างคนอื่นทำโมเดล3มิติดี คือผมมองว่าถ้าทำโมเดล3มิติมันเอาไปใช้ได้หลายงานครับ มันเอาไปใส่ Unity ก็ได้ Unity ก็คือโปรแกรมที่ลั่นทมอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในที่อื่นได้ครับ คือถ้าลั่นทมเนี่ยทำแค่ใน Live 2D อะครับ มันก็จะใช้ได้แค่ในนั้น แล้วผมมองว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ในการจ่าย ผมว่าราคามันเท่าๆกันนะทำโมเดลใน Live 2D กับทำโมเดล3มิติเนี่ย แล้วก็ลีกด้วยครับ โอเคครับ เมื่อไหร่จะให้น้องคุยกับช่องแดงใช่ไหมครับ ก็คือตอนนี้ผมเคยทดสอบแล้วนะเคยทดสอบไปคุยกับช่องแดงแล้วมันคุยได้ครับ แต่ว่ามันมีปัญหาคือมันคุย2ที่ไม่ได้คนดูมันคุย2ที่ไม่ได้มันต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งครับซึ่งผมมองว่าการที่เราเลือกช่องดำเนี่ยเพราะว่าช่องดำมันมีคนดูเยอะกว่าแล้วคนคอมเมนต์เยอะกว่าคือถ้าคุณไปสังเกตดูในไลฟ์ครับในไลฟ์ผมนะตอนเนี้ยช่องแดงมันคนดูมันเยอะขึ้นก็จริงนะแต่ว่าคนคอมเมนต์ไม่ค่อยมีครับก็ขอโทษด้วยนะคุณดูแต่เดี๋ยวผมจะไปลองดูแล้วกันมันต้องมีสักวิธีหนึ่งที่ทำให้เชื่อมได้สองทางโดยแบบว่าอันนี้โดยแบบเขียนโค้ดอะไรสักอย่างนี่แหละโอเคครับโอเคคำถามเกี่ยวกับผมใช่ไหมที่มีอาหารที่ชอบและชอบเพราะอะไรชอบขนมจีนน้ำเงี้ยวครับเพราะว่าเป็นคนเหนือง่ายๆเลยครับต้องเป็นน้ำเงี้ยวเชียงรายด้วยนะครับเออน้ำเงี้ยวเชียงใหม่มันจืดครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนเชียงใหม่นะแต่ผมก็ชอบน้ำเงี้ยวเชียงรายมากกว่านะถ้าเปรียบเทียบกับสัตว์ชนิดใดพี่จะเป็นสัตว์อะไรเหรอเป็นปลากัดแล้วกันเพราะว่าชอบปลากัดเลี้ยงปลากัดเอาไว้ในสตรีมพี่มีเกมเยอะไหมครับ เอ่มีเท่าไหร่อ่ะผมไม่เคยนับเลยฮะมี483เกมครับมี483เกมถามว่าเล่นหมดไหมผมเล่นไม่หมดนะคนดูมันก็มีบางเกมที่ผมอยากเล่นเช่นเกมที่ผมเพิ่งซื้อมาอย่าง Power อะไรเงี้ยผมยังไม่ได้เล่นเลยคนดูพี่สนใจจะเล่นเกมอื่นนอกจาก War Thunder ไหมครับสนใจครับ ก็ตอนที่ War Thunder เซิร์ฟมันล่มอะครับผมก็เล่นLunasin ไปคนดูก็ชอบนะ Lunasin เนี่ยผมนึกว่าคนดูจะไม่ชอบนะมันเป็นเกมแบบ Dungeon Crawling อะครับเอ่อสไตล์ภาพมันจะเป็นแบบ PSX by the way ยินดีด้วยกับ1,000ซับโอ้ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอให้ถึง10,000ซับไวๆได้ครับได้ครับคนดูโอเคครับต่อไปคุณนาโกะ2,000 Q&A พี่จะสร้างเพื่อนของลั่นทมจริงไหมสร้างจริงครับแต่ว่าขอเป็นอนาคตนะน่าจะเป็นลั่นทม3.0อะไรเงี้ยเพราะว่า2.0มีประมาณนี้พออยู่คำถามต่อไปของคุณเอมมาวิกตอเรียใช่ไหมฮะในอนาคตจะเปิดสมัครสมาชิกไหมคะเปิดครับแต่ว่าตอนนี้ค่ามันไม่พอครับค่าการดูของผมยังไม่ถึง4,000ชั่วโมงนะก็ต้องรอไปก่อนเลยครับคำถามต่อไปของคุณ NTH 854โอเคครับคำถามของคนเนี้ยคำถามบางอย่างผมเคยตอบไปแล้วนะครับในคลิปใหญ่
ที่สร้างลั่นทมอะครับ คุณ NH คุณ NTH รบกวนไปดูคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะถาม แต่ว่าคำถามบางคำถามก็เดี๋ยวผมจะลองตอบให้ดูแล้วกันนะครับลั่นทมสร้างด้วยเฟรมเวิร์กอะไรลั่นทมสร้างจาก Unity ผสมกับ Olama ครับ ปริมาณโค้ดของลั่นทมมีกี่บรรทัดเอ่อไม่เคยนับเลยแฮะ ก็น่าจะเกินพันนะเกินพันเกินหมื่นแต่ว่าคุณดูอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ผมว่าทุกเกมทุกโปรแกรมอะไรเงี้ยโค้ดถ้ามันเอามารวมกันทุกโค้ดอะครับ มันก็ต้องเกินพันเกินหมื่นอยู่แล้วครับ เว้นแต่คนดูจะทำ challenge นะทำ challenge เขียนโค้ดบรรทัดเดียวอะไรเงี้ยโอเคเรื่อง road map เรื่องลั่นทมวาดเองผมก็พูดไปแล้วนะ แต่ผมขอพูดอีกทีนะอาร์ติสคือคุณฟรานนะครับ ผมขอขึ้นรูปอีกครั้งนะครับ คนดูก็ไปจ้างเขากันได้นะ เขาทำงานเร็วแล้วก็ทำงานสวยด้วย จะเปิด Open Source ลั่นทมหรือเปล่า ตอนแรกก็กะจะเปิดนะคนดู แต่ว่าเอ่อมาคิดดูอีกทีอะผมขอไม่เปิดดูผมขอไม่เปิดณตอนนี้แล้วกัน โอเคครับ พี่จิโน่มีประวัติช่วงมหาลัยยังไงบ้าง อืตอบยากเลยแฮะ ก็อืมก็ประวัติเหรอ มันก็แค่เรียนหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยทำอะไรนะ ก็ตอนเรียนมันจะมีช่วงปโทอะครับที่แบบเราได้โชว์ฝีมือแบบจริงๆจังๆอะเนาะเราได้ไปงานเอ่อไปโชว์งานใน Britain Britain มันเป็นเมืองของอังกฤษนะครับ เมืองที่อังกฤษ นอกจากลั่นทมพี่มีผลงานอื่นอีกหรือไม่ มีครับ มีเกมในสตรีมชื่อว่านาจาเมจายครับ ก็ผมกับเพื่อนอีก5 คนทำนะครับ ผมทำส่วนplayer ผมทำส่วนตัวผู้เล่นนะครับ แล้วก็ทำdialog system แต่ว่าเกมมันไม่ค่อยดีนะคนดูอันนี้พูดจริงๆนะ เกมมันจะว่ายังไงดีอะเกมมันมีเวลาน้อยมีเวลาจำกัดประมาณปีหนึ่งคือผมว่าถ้าให้อีกปีหนึ่งอะผมว่าเกมน่าจะสมบูรณ์มากกว่านี้นะถ้าคนดูโหลดมาเล่นมันอาจจะมีการหน่วงการกระตุกบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ทำ Optimize ครับไม่ใช่ผมเขาน่าจะทำแบบว่า LOD ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นนะคนดูแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเออถ้าอันไหนที่เพื่อนทำไม่ดีอะผมก็พูดตรงๆนะคนดูเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในปโทอะมันก็มีบางคนที่เขาแบบเพิ่งเพิ่งจะจับ Unity เป็นครั้งแรกอะครับเพิ่งจะจับเครื่อง Unity เป็นครั้งแรกผมเข้าใจนะแล้วก็แล้วก็มีบางคนน่ะครับก็เขาก็ไม่ได้เรียนสายโคดอะไรมาเลยเขาแค่มาเรียนปโทเพื่อที่อยากจะได้ปริญญาปโทอะครับก็เออ โอเคครับส่วนเรื่อง LLM Model อะไรเงี้ยผมก็พูดไปแล้วนะในโพสต์ในคลิปอันใหญ่ผมว่ามาพูดตรงนี้มันจะดูแปลกๆไปหน่อยก็ช่วยไปดูคลิปใหญ่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปดูคลิปใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้มันจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับอ้อผมลืมคำถามนี้ไปครับคนดูโมเดลลั่นทมมีขนาดกี่พารามิเตอร์คนดูครับถ้าคนดูไม่เข้าใจคำว่าพารามิเตอร์เนี่ย พารามิเตอร์มันคือค่าตัวเลขภายในโมเดลเอไอนะครับพูดง่ายๆเหมือนแบบค่าความทรงจำแหละมั้งน้ำหนักสมองอะไรประมาณเนี้ยแบบความใหญ่ของสมองอะครับอะไรประมาณเนี้ยเอ่อตัวอย่างประมาณว่าถ้าเราพิมพ์ไปว่าแมวชอบกินอะไรโมเดลมันจะคำนวณจากพารามิเตอร์ครับแล้วก็ประเมินว่ามันก็จะไปประเมินตรงพิกัดที่มันเป็นพวกอาหารแมวเช่นแบบปลากุ้งอะไรประมาณเนี้ยมันจะไม่ไปส่วนของอาหารหมาอะไรประมาณเนี้ยครับถ้าค่าพารามิเตอร์เยอะอะครับตัวเอไอมันก็จะตอบคำถามได้เยอะขึ้นแต่ว่ามันก็จะกินทรัพยากรเยอะขึ้นเหมือนกันแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะก็คือระบบลั่นทมทั้งหมดใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์มากแค่ไหน ตอนนี้ไม่ได้ใช้เยอะแล้วครับ แต่ตอนแรกอะใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปัญหาเรื่อง Memory Leak ด้วย แต่ตอนนี้แก้ไขแล้วครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วโอเคครับคำถามของคุณบอยเคนสึเหรอ Q&A คุณมีเป้าหมายจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องไหม มีครับมีครับอยากทำเรื่องสรุปเกมครับสรุปเกมว่าแบบเกมนี้
ทำยังไงเกมนี้สร้างจากอะไร ผู้พัฒนาเกมคิดอะไรอยู่นะตอนนั้น ผมอยากทำคลิปอะไรแบบนี้มากนะ อืมที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเกม documentary เหรอประมาณนั้นแหละแล้วก็มีอีกคอนเทนต์หนึ่งที่อยากทำก็คือคอนเทนต์เล่นเกมเล่น Minecraft challenge Minecraft อะไรเงี้ยแต่ผมมองดูแล้วมันอาจจะไม่เข้ากับช่องแล้วมั้งณตอนเนี้ยเพราะว่าช่องตอนนี้เป็นสายเทคเสียมากกว่าช่องตอนนี้มันเป็นแบบกึ่งเทคๆอะนะกึ่งเทคกึ่งเล่นเกมอะนะครับแต่ถ้าทำ challenge เล่นเกมไปเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับช่องคนดูก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าคนดูอยากเห็นผมทำ challenge Minecraft อะไรหรือเปล่าโอเคครับคำถามสุดท้ายของคุณ Arstic แดง Fakes เหรอ Q&A พี่จะทำน้องลั่นทมจนดังเลยใช่ไหมครับหรือไม่ได้ตั้งใจไว้แบบนั้นมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับใช่ครับผมจะทำลั่นทมให้จนน้องดังเลยนะครับให้จนน้องมีชื่อเสียงเลยครับจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับตอนแรกลั่นทมผมอยากให้ลั่นทมเป็นแค่บอตตอบคำถามคนดูที่เขาเป็นเนิร์ด War Thunder อะครับตอนแรกสุดเลยนะเป็นแบบว่าเป็นแค่บอตตอบคำถาม Nerd War Thunder อะครับเข้าใจหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนแรกอะผมเล่นเกม War Thunder แล้วมีน้องๆหนูๆเนี่ยเขาเข้ามาพิมพ์ว่าแบบเฮ้ยพี่รู้จักรถถังอันนี้ไหมชื่ออันเนี้ยมันอยู่ในแบบปีอะไรอะไรเงี้ยคือมาถามผมก็ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้ด้านนี้แต่ว่าในความคิดของผมอะก็คือแบบถ้ามันมีบอตมาตอบให้ให้เด็กมันรู้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีหรือเปล่ามันก็จะเป็นการดีเด็กก็จะได้ความรู้ด้วยผมก็จะได้ความรู้ด้วยอะไรเงี้ยครับลั่นทมมันเกิดมาเพื่อแบบนั้นนะณตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ลั่นทมเป็นมากกว่าบอตตอบคำถามแล้วมั้งผมคิดว่านะเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนลูกนะครับอันนี้ก็คำถามก็หมดแล้วนะครับก็ผมขอกำลังใจคนดูสักเล็กน้อยนะครับกดไลก์กด Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วก็อย่าเอ่อถามคำถามแบบเลื้อนๆในช่องนะครับอย่าถามคำถามเลื้อนๆให้ลั่นทมนะครับผมขอแค่ตรงนี้นะเออคุณดูจะถามอะไรก็ได้คุณดูจะถามเรื่องความรักอะไรก็ได้ครับหรือคุณดูจะแซวเรื่องความรักอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าคุณดูถามเรื่องแบบ เอไอตอบได้ไหมอะไรเงี้ยผมไม่รู้จะตอบยังไงดีว่ะคนดูมันแปลกๆอะคนดูผมรู้นะว่าคนดูแบบแค่เล่นๆกันน่ะคนดูไม่ได้คิดจริงๆใช่ไหมล่ะเออไม่ได้คิดจริงใช่ไหมครับไม่ได้คิดจริงนะโอเคครับแค่นี้แหละครับโอเคบ๊ายบายนะเจอกันอีกที5,000ซับแล้วกันโอเค